Hi everyone, welcome back. We're just about to head into the winner of the poll for a rewatch, which was SOTUS. So if you haven't seen SOTUS, I would advise you to go watch it, then come back here and watch this reaction. SOTUS is what kept me into staying watching BLs. Because before that they were pretty sad. There was always a sad ending. But with SOTUS we got a light, fluffy, feel good show, and the two main actors, Singto and Krist, are amazing. They truly know how to act. They know how to bring you in and keep you entertained throughout. And sometimes they don't even have to do much. And it's also just nice to go back and watch these two because obviously they've grown so much since this was released. And they've done so much more work and their acting has got even better. And I feel like SOTUS, in my opinion, should be in a lot of people's top fives because of the acting. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรง Isn't it? It's a woman's voice now, right? That does the opening disclaimer. มากกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ I think it's actually been over a year since I've watched SOTUS. He looks so young here, so young. This is what he was in. Okay. I'm watching together the series. The gear. Sorry, I was just way into watching that. See, when I went to America, it wasn't exactly the same as this, but what I watched people do wasn't too dissimilar. They would sit in circle of groups and they would do interaction games. Well, over here in the UK, we just get really drunk. We go out and drink. I went out in female pajamas and I went to all the clubs and bars and drank because it was a pajama pub crawl, is what we called it. And then the music changes. And there he is. I feel like he looks the same age now as he does there.
อาทิตย์เป็นรุ่นพี่คณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่3ของพวกคุณผมมีหน้าที่ดูแลพวกคุณตลอดระยะเวลา1 ปีเพื่อให้พวกคุณมีระเบียบวินัยและปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดและผมหวังว่าพวกคุณจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี And is this used to kind of intimidate people, I guess? And it's engineering. I'm sure everyone in engineering has been with the same sex at one point by now. จนกว่าพวกคุณจะมีสิ่งนี้เกียร์เกิดจากการทำงานของฟันเฟืองอย่างเป็นระบบขาดเฟืองตัวใดตัวหนึ่งไปเกียร์จะไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นเกียร์จึงเป็นตัวแทนของชาววิศ They วะ can't turn. คือเกียรติคือศักดิ์ศรีไม่ใช่ค่าของใครคนใดคนหนึ่งแต่ก่อนที่พวกคุณจะได้สิ่งนี้มาพวกคุณต้องเรียนรู้และก้าวผ่านคำว่าโซตัสเสียก่อนและนอกจากนี้ Oh yeah, you. Finally, I'm seeing you speak again. ห้ามมาสายและที่สำคัญพวกคุณต้องเคารพรุ่นพี่และสุดท้าย Tell that to พวกคุณ Kongpop. ทุกคนต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผมอย่างเคร่งครัดทุกคนเซิร์ฟทีนี้ทุกคนอยากรู้จักพวกผมไหม Nah. อยากรู้จักรุ่นพี่พวกคนไหมครับถ้าอย่างนั้นผมจะให้พวกคุณไปทำความรู้จักกับรุ่นพี่โดยการล่าลายเซ็น 1,000 ลายเซ็นภายในเวลา1 That's a lot of signatures within 1 week, though. It's a bit ridiculous. ใครมีปัญหาครับอ๋อผมลืมสอนเรื่องมารยาทกับพวกคุณไปตอนที่พวกคุณจะพูดอะไรพวกคุณต้องลุกขึ้นยืนบอกชื่อกำลังของพวกคุณก่อนที่จะพูดกับผมทุกครั้ง Here we go. He just can't help himself. กล้องพบรหัส0062ขออนุญาตครับว่าเวลา1 อาทิตย์มันน้อยเกินไปไม่น่าจะทำทันครับ แล้วพวกคุณได้ลองพยายามทำดูหรือยังถ้ากับมีแค่เรื่องแค่นี้พวกคุณยังทำกันไม่ได้แล้วต่อไปพวกคุณจะทำอะไรกันได้ ถ้างั้นผมขอเวลา1 เดือน ไม่ให้ A month's way too long. พี่คิดว่าพี่จะทำทันหรือเปล่าครับ คุณไม่มีสิทธิ์มาถามผมคำสั่งของผมถือเป็นสิทธิ์ขาดเข้าใจไหม ผมถามว่าเข้าใจไหม See, he's already intrigued by Kongpop. นี่นะคะสมุดที่พวกพี่เขาพูดถึงนะคะเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะคะแล้วก็ส่งต่อๆกันไปนะคะ เอาไปเลยครับกระจายเพื่อนด้วย ต่อเพื่อนข้างหลังนะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ป้ายชื่อบอกพี่ได้นะ Oh, why didn't they get their name badges already? โคตรแจ๋วเลยอ่ะ ตอนยืนขึ้นอ่ะเราชื่อโอม He looks so different now. It's ridiculous just how much of a change he's had. แล้วคืนนี้อยู่หอทำอะไรกันอ่ะเราชื่อเอ็มด้วยไปตีดอทกันป่ะเฮ้ยเล่นเหรอแนะนำเลย I know nothing about gaming at all. เอาดิแจ๋วเลยไปดิเจอกันหน้าหอแล้วเจอกันนะจัดทีมมานะนี่ไง They do this quite well. That was pretty good, that little scene. And that's really poor form for push-ups. พี่บอลครับสวัสดีครับพี่บอลขอบคุณมากนะครับเรื่องหาของวันก่อนครับได้ดิไม่เป็นไรพี่บอลครับพอดีผมกำลังตามล่าลายเซ็นช่วยเซ็นที่ไหนได้ไหมครับได้ขอบคุณมากนะครับ Was he just a tiny little feature? Has he been in anything else? The other actor he was speaking to? เนี่ยแกเมื่อวานน่ะน้องคนเนี้ยเถียงพี่อาทิตย์ด้วยไหนโอ้ยงานดีมากแกน้องเขาชื่ออะไรอ่ะ
I don't think I've ever been around anyone who acts like those two guys. So it's always intriguing when I see that. ทำอะไรวะไปขอสมุดลายเซ็นกัน เดี๋ยวดิเติมเงินเกมอยู่ไม่ได้สักทีเนี่ย I think Nui plays better BL roles than he does straight, which is surprising because of เอ how อเอาไปก่อน he acts. เดี๋ยวเไป เดี๋ยวลีลา กูวันมือจริงๆเลยกู มึงจะกลัวอะไรวะมึงก็แค่เดินไปแนะนำตัวแล้วก็ขอลายเซ็นเขาว่า อย่างนี้ก็ได้เหรอวะไม่รู้จักการขอลายเซ็นกันด้วยเหรอ เอองั้นก็แล้วแต่มึงแล้วกัน เฮ้ย เธอไม่ทำอะไรใช่ปะไปเป็นเพื่อนเราหน่อยดิ See, she's quite forward in this. I wouldn't say she was that forward พร้อมแล้วค่ะ in งั้นแนะนำตัวหน่อยเราอ่ะ Theory of Love. ผมชื่อเอ็มครับ อยู่สาการปี1ครับ โอเค งั้นก็เต้นไก่ย่างให้พี่ดูหน่อย แล้วก็ร้องดังๆด้วยนะ ได้เลยค่ะ เต้นแบบตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ คือแบบเปลี่ยนเป็นวิดพื้นแทนได้ไหมครับ เฮ้ย Yeah, he does have a really nice body. พร้อมแล้วค่ะ You can tell there he's really well built. มา ไก่ย่าง3 4ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบอ้อย มันจะโดนไม้เสียบอ้อย เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวาโดนจริงๆโดน Good on her. She's not embarrassed. Okay. ผมก็เอาสมุดมา เดี๋ยวพี่เซ็นให้ And this is where his attraction to her started. พี่ชื่อยอนนะ อยู่อุตสาหการปี 2 มีอะไรก็ทักพี่ได้นะ I don't think they ever see you again, do they? ค่ะเอ็มใช่ปะเราเมย์นะ ขอบคุณที่มาเล่นด้วย เดี๋ยวเราไปเล่นบาย M&M's. The music. Aww. เอ็ม อ้าวกล้อง ได้กี่อย่างเสร็จแล้วเนี่ย หัวก็3 รอบ Is that it? 3? แล้วมึงอะ But then he has been gaming the whole time. Wow. โอ้โห Jack. 3 หน้าเต็มเลยเหรอวะโอ้ยสุดยอด That doesn't actually look like a lot of signatures if you really pause to look at that. จะดีเหรอวะ ก็พี่เขาให้มึงทำในสิ่งที่มึงไม่ถนัด กูไม่ชอบการบังคับคนอื่น If he was in Harry Potter, he would be a Gryffindor. ให้น้องต้องโกงกระเป๋าค่ะ ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ลายเซ็นพวกพี่ใช่ไหมมาพี่เซ็นให้ He looks so different there than อะไร now. อ่ะปรึกษาพวกพี่2 คนด้วยเลยนะ ถ้างั้นพี่ช่วยเซ็นเล่มนี้ให้ผมด้วยได้นะครับ He's got perfect teeth. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Now look, and he knows how to flirt as well. Those 2. Yeah, you're uncomfortable, I understand. ทำไมคุณมีสมุดเชียร์2 เล่มอะถ้างั้น คุณจะต้องตะโกนบอกชอบพี่อาทิตย์สุดหล่อดังๆ3 ครั้ง ผมชอบผู้ชายครับ ผมชอบผู้ชายครับ Hey, whatever you like, it's your choice. ผู้ชายครับ What has this actress been in apart from this? Because I can't remember. I find it really difficult sometimes to remember all the actors. เฮ้ยแก ได้ลายเซ็นมาแค่นี้เองอะมีเวลาแค่อาทิตย์เดียวอะไม่มีทางทันอะ Have you gone around and just แก asked แก seniors? นะขอลาย
ายเซ็นรุ่นพี่ทุกคนที่ขวาง Yeah, you just literally say, "Can you sign my book?" Do whatever they ask within limits, and get it signed. รุ่นพี่ทุกคนที่ขวางหน้าแกรวมรุ่นพี่คนนั้นไปด้วยปะข้างหลังแกเห็นปะคนแรกอะชื่อพี่น็อตเว้ยคนนี้นะ He's a personal trainer, right? Because I've seen it online. แกนะ And also, he's ที่เข้า humongous. มาขอลายเซ็นเลยคนที่สองเห็นปะคนนี้อะชื่อพี่เปรมโอ้ยคนนี้นะทีแรงจะตายคนที่เข้าไปขอลายเซ็นคนล่าสุดนะแกถูกสั่งให้มีพื้นเป็นร้อยเลยนะเว้ยคิดดูดิแล้วคนสุดท้ายคนนี้พีคสุดค่ะโหฉันคนหนึ่งอะไม่เอาด้วยกับคนเนี้ย ใครวะแก พี่อาทิตย์ไงโอ้ยโหดสุดๆล่าสุดนะยังไม่มีใครกล้าเข้าไปขอลายเซ็นพี่แกสักคนเลย And the look he's given. งั้นฉันว่าเราก็เว้นพวกที่เขาไปอ่ะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ยเป็นสิจ้าก็นี่เมื่อแกบอกว่าแกอยากจะขอลายเซ็นพี่ทุกคนที่ขวางหน้าใช่ไหม Oh, okay. นี่ไง Then why don't you go as well? แกก็เข้าไปขอเลย I wouldn't go to them. เฮ้ยทำไมต้องเป็นทำด้วยอ่ะ เอ้าก็เพราะว่าแกเนี่ยสวยที่สุดแล้วไง You're all really เกี่ยวเลย beautiful. เกี่ยวตรงไหนเนี่ย เกี่ยวเต็มๆค่ะ ก็เผื่อว่าพวกรุ่นพี่โหดตัวผอมพวกนี้เนี่ยเขาจะแพ้ความน่ารักของแกแล้วยอมใจอ่อนให้ลายเซ็นเว้ยมา พี่อาทิตย์คะเพื่อนหนูอยากรู้จักค่ะ No, she really พี่ doesn't. ทิพย์คะ It's not men she likes. แทนไพลิน0744ค่ะ แล้วคุณมีธุระอะไร คือหนูอยากให้พี่ช่วยเซ็นลายเซ็นลงสมุดนี้ให้หน่อยค่ะ ขอแบบนี้ไม่ง่ายไปหน่อยอะคุณ ค่ะ คุณต้องทำอะไรให้ผมสักอย่างก่อน ทำอะไรอะคะ ถ้างั้น คุณจะต้องตะโกนบอกชอบพี่อาทิตย์สุดหล่อดังๆ3 ครั้ง อะไรนะคะ จะเอาไหมลายเซ็นอะ I mean, that's not that bad. เอาเร็วดิครับอะไรครับ พี่อาทิตย์สุดหล่อหนูชอบ ไม่ได้ยิน พี่อาทิตย์สุดหล่อหนูชอบพี่ค่ะ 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 That must be super ผม embarrassing. บอกชอบพี่ ถ้างั้นเนี่ยเห็นจากความน่ารักของน้องพี่ขอ เบอร์กับถ่ายรูปน้องเก็บไว้ได้ไหมครับ He literally looks this. Actually, he looks much better now. He's handsome there, but even better now. ถ่ายรูปให้นะพูดเอง หน่อย อีกนิดนึง They're such assholes. โคตรเท่ ไออาทิตย์ว่ามึงร้ายไปแล้วได้เบอร์น้องมาด้วยอ่ะ It's so weird seeing him in this. โทษนะครับ He's probably had the best career out of คือ all จริงๆแล้ว of เนี่ย the Hazer เรื่องแบบ actors. นี้ถือเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมครับยกนิ้วไว้เลยครับครับ แล้วมึงไม่ไปขอเบอร์น้องคนนั้นเหรอ นั่นอ่ะ โอ้ว่ามึงไม่ต้องไปแล้วแหละ โดนลุมซะขนาดนั้นอ่ะ ต้องพบ0062 Just his misfortune. Look how much shorter he is there than Singto seems, considering I think he's taller than him ของ now. เพื่อนของเพื่อนแล้วทำไมไม่ให้เพื่อนทำเองอ่ะ ก็พี่บอกให้ขอลายเซ็น แต่พี่ไม่ได้กำหนดนี่ครับว่าต้องทำวิธีไหน
แล้วคุณน่ะมีลายเซ็นผมยัง ยังครับ เอาสมุดลายเซ็นคุณมา ได้ลายเซ็นไปเยอะเหมือนกันนะ งั้นคุณช่วยทำอะไรให้ผมสักอย่างได้ปะ อะไรครับ ได้ไหม What is it first? ได้ครับ ถ้างั้นคุณเห็นโต๊ะหลังสุดตรงนั้นปะเห็นครับ คุณช่วยขึ้นไปยืนบนโต๊ะตัวนั้นนะ แล้วก็ตะโกนดังๆ3 ครั้งว่า ผมชอบผู้ชายครับ Oh. เดี๋ยวยังไม่หมด เสร็จแล้วเนี่ย คุณจะต้องเดินลงไปถามผู้ชายแถวนั้นสักกี่คนดีวะสัก10 คนว่าเป็นแฟนกับผมไหมครับ I mean, this is really ทำได้ไหม sad of him to do this. Because he is actually bullying him. เงียบไหมอ่ะหรือว่าไม่กล้าครับ เอาว่ะใจกล้าใจกล้า ผมชอบผู้ชายครับ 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 Again, it's your preference if that's what you like. เป็นแฟนกับผมไหมครับ You can tell he likes Kongpop already. เป็นแฟนผมไหมครับ Shouldn't have let him take your book. เสร็จแล้วครับ ทำได้ดีมาก เอาสมุดคืนไป And he doesn't sign it. What a... Ugh. พี่ยังไม่ได้เซ็นให้ผมเลยนี่ครับ แล้วผมบอกคุณตอนไหนว่าผมจะเซ็นให้คุณ แล้วก็ทีหลังเนี่ยจะทำแบบนี้ Yeah, but to be honest, what you just did there was against... Well, it seems like against your own rules. เฮ้ย แต่ผมช่วยคุณอย่างหนึ่งได้นะ ผมช่วยหากระโปรงมาให้คุณใส่ได้นะ Yeah, he's definitely not likable in this first episode. มีเสื้อเชียร์ด้วยเหรอวะสงสัยจะโหดขึ้นแน่เลยวะถ้าผมไม่ให้เกียร์นี้กับคุณ คุณจะทำยังไง ก็แย่งมาสิครับ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ น้องๆครับ วันนี้พี่มีเสื้อมาแจกนะสำหรับคนที่ใส่ไซส์ S เล็กสุดลุกมากันเล See, ยมา a size S, I know it's small, but I think in Asia the sizes are different than they are in Europe. I'm not particularly sure on that. หัวโดนไว้ในสมุดเชียร์มันสวยไปด้วย ไม่เป็นไรหรอกพี่เขาหาเรื่องแกล้งให้ทุกคนนะ Yeah, Arthit. เปิดเงินมาก็โดนเกลียด Arthit. มันจะดีเหรอวะ ต่อไปแอลครับมาเลย เฮ้ยโอ มีไซส์ M ไม่ใช่หรอ ว่ะอ๋อพี่ครับผมไซส์เอ็มครับพี่ ครับลุกเลยครับแอลครับแอลลุกมาเลย
I'm surprised ไซส์ L นะครับ Kongpop's a size L. It's quite ดูแล้ว slim. เหลือกี่ตัว I guess it's to do with his height. แป๊บนะน้องดูอีกถุงนึงอ่ะอีกถุงนึงมีไหม อันนี้ก็ไม่มีก็ไม่มี ไซส์ L หมดแล้วอะน้องงั้นเอาไซส์ M ไปก่อนเนาะ ครับผม โอเคครับไซส์ M ไปก่อนนะ เราชื่อว่า ว่า Didn't ask, but okay. แลกเสื้อเนาะเราตัวเล็กกว่าน่าจะใส่ไซส์ M ได้ เหรอ It's actually really Kongpop is really ใจ kind. นะนาย กล้องพบอะเรียกกล้องเฉยๆครับ โอเคขอบใจมากกล้อง ได้ครบทุกคนนะ เอาละค่ะน้องๆเสื้อที่ได้ไปนะคะพี่ปีศาจกำชับมาว่าให้น้องๆใส่เข้าประชุมเคลียร์ทุกครั้งด้วยนะคะ He's always playing a game. Get off your phone. พี่เอาเลยครับ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเหรอ ครับ งั้นเดี๋ยวเข้าเชียร์นะ อ๋อเดี๋ยวผมรอเพื่อนเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปเลย อ๋อ นี่เล่นเกมอะไรอ่ะ อ๋อผมเล่น11 Night อะครับแต่ว่าผมแก้ไม่ได้ครับเนี่ยผมเติมเงินมาตั้งนานแล้วมันไม่เข้าทุกทีครับ พี่เคยเป็นเว้ย มันต้องเข้าไปแก้ในคอม เอ็มมีให้เขาในคอมอยู่แล้วใช่ปะโอเค งั้นก็ที่แบบนะ ไว้จอยกัน I'm guessing that was advertisement for the game. เฮ้ยย้อนนี่ไม่เล่นกันวะเขาแนะนำกูเรื่องเกมอ่ะตีซีรุ่นพี่ก็ดิ่มเลยนะเว้ยเขารู้เรื่องเยอะเลยนะโอ้ พวกคุณไม่ได้ยินที่ผมถามหรือไง No. ผมถามว่ารุ่นของพวกคุณมีทั้งหมดกี่คน Oh, okay. ผมถามก็ตอบ They really like you to Maybe get I thought- close and have a bond. We did not have that. I แสดงว่าตลอ barely ดในวัน knew ที่ผ่านมา everyone in my class after พวก 3 คุณไม่ได้ years. ใส่ใจเพื่อนของพวกคุณเลยถึงยังจำมันเองไม่ได้สักคน Uh-oh. He just can't help it. Why are you crying? It's okay. น้องพบรหัส 0062 ลุก ผมถามว่ารุ่นของพวกคุณมีทั้งหมดกี่คน ไม่ทราบครับ แล้วทำไมคุณถึงไม่ทราบ เพราะผมไม่เคยนับครับ ต่อให้คุณไม่เคยนับ แต่ทุกคำถามที่ผมถาม คุณต้องตอบให้ได้ เข้าใจไหม Ugh. เข้าใจครับ It is just a little playground bullying thing. When a guy likes a girl, or a guy likes a guy, girl likes a girl, and you kind of pull their pigtails. เกียร์เนี้ยคือเกียร์รุ่น เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาววิศวะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง และถ้าพวกคุณไม่แสดงให้ผมเห็นว่าพวกคุณพร้อมที่จะรับมัน ก็ออกไปจากที่นี่ซะ และผมจะถือว่าพวกคุณ ไม่ใช่รุ่นน้องคณะผมอีกต่อไป ทีนี้คุณก้องพบ ถ้าผมไม่ให้เกียร์นี้กับคุณ คุณจะทำยังไง I think you should answer him. ก็แย่งมาสิครับ นี่คุณพูดว่าอะไรนะ ก็ถ้าพี่ไม่ให้เกียร์พวกผม ผมก็แย่งมาสิครับ คุณจะแย่งเกียร์มายังไง ผมก็แค่จับพี่ทำเมีย Well, ก็เขาว่ากันว่าของ I แฟ guess น that's the ต้อง role เป็นขอ you ง would เรา be. ถ้าผม
เกย์ของพี่ก็เหมือนเกย์ของผม That's actually a really good interaction between these two. ถือคุณกล้ามากนะคุณก้องแต่ก็ดีแล้วผมจะดูดิคุณจะทำได้หรือเปล่าคุณว่ามันแต่ในตอนนี้ I guess we'll find out. เกมอยู่ที่ผม และผมมีสิทธิ์สั่งให้พวกคุณทำอะไรก็ได้ กล้องพบ0062 ลุกนั่ง200 ครั้ง ปฏิบัติ1 He goes really low down for a squat. 3 Or squat crunch, I should say. 5 6 And also, he's really hunched over, that's really bad for him. พวกคุณทุกคนต้องถูกทำโทษ0062 เงยหน้าและก้าวมาข้างหน้า ก็เพื่อที่จะใช้แทนใจของผมที่ให้พี่ไปหมดแล้ว กล้องพบ That's all you're gonna hear. กดคอเอาไว้ผมหน้าไว้ด้วย It's so weird seeing him talk so much. รายงานมึงยังไม่เสร็จเลยอ่ะพรุ่งเนี้ยกูไม่มานะ มึงไม่มาเพื่อนอื่นก็ซวยดิวะ Why didn't you do your work พวก already? กูทำไม่ทันอ่ะ ว่าเดี๋ยวเราไปบอกพี่เขาดีกว่าว่าพรุ่งนี้เรามีเรียน เฮ้ย คุยอะไรกัน เยี่ยโอเสียงดังไม่ซวยกันหมดเนี่ยคุยลุกขึ้นมา คิวมึงมาลุกเลยเชื่อกู Why does he make him stand up? คิวชัดรหัส0075 ขออนุญาตครับ พวกคุณคุยอะไรกัน พอดีพวกเรามีเรียนพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ต้องส่งงานวันศุกร์ด้วย ก็เลยจะขออนุญาต He also looks so young. ผมไม่อนุญาต มันคือปัญหาของคุณ Yeah. โอ้ขออะไรไม่คิดเลยอ่ะ โตกันแล้วแบ่งเวลาด้วย เป็นปะ It's true though, you should have done it already. นั่งไป ขอบคุณครับ พวกพี่เขาได้มาช่วยพวกเราทำรายงานบ้างเลย ถ้าพี่เขาไม่ช่วยอ่ะมึงกล้าทำเขาล่ะ Are you two still talking? อีวันมึงหลายรอบไปนะ Oh yeah. น้ำตาลทรายเอทานอลหรือแก๊ส Just lecturing, they couldn't be bothered to subtitle that. เหลวต่ำห้องเรียน Wait, นะคะไม่ใช่ isn't ห้อง she น in อน Dark Blue Kiss as Cal's mom? กี่โมงแล้วอ่ะจะ4 โมงแล้วแกนี่จะได้เวลาอ่ะฉันว่าพวกพี่หลังต้องรอที่ห้องประชุมเสร็จแกก็เวอร์มาปางเข้าห้องเชียร์ไม่โดนจับเข้าคุกมันก็เหมือนกันนั่นแหละเข้าห้องเชียร์นะยอมเรียน24 ชั่วโมง 24 hours straight. Okay. เฮ้ย เมื่อกี้ใครพูดถึงห้องเชียร์วะผมไม่ตื่นเลยครับ นั่นไงห้องมารอแล้วนะ ดูนี้กูน่าจะชิ่งไปก่อนดีกว่า เอาละค่ะ เรื่องที่อาจารย์สอนวันนี้เราจะทำควิสกันในอาทิตย์หน้า ขอให้ทุกคนกลับ Hello, ครอบ Cal's ครัว future มานะคะ mom. สวัสดีค่ะ Your son is in your class. แล้วการสอนไหนบ้างวะกูว่าด้วยไอ้ต้องมีเรื่องที่เราชิบหายแน่เลยเรื่องนี้มันพึ่งพาไม่ได้ไอ้ก๊อฟกู2 คนอะฝากเขาบอกไว้ที่มึง Rely on yourself. มึงก็พึ่งมึงมาทั้งชีวิตแล้วเปล่าวะ Mm-hmm. มึงนี่แหละแสนรู้อ่ะเยี่ยมไหมไปเดี๋ยวนะครับน้องๆนี่เดี๋ยวจะมีตามห้องกันนะครับ
How long are they just supposed to sit there for? ก้มหน้าลงไปให้หมด ผมนัดพวกคุณกี่โมงตอบดังๆชัดๆผมนัดพวกคุณกี่โมงแล้วตอนนี้มันกี่โมง The person in the background. ตอนนี้มันกี่โมงพอไม่ต้องตอบผมจะบอกให้ตอนนี้เป็นเวลา 16:18 นาที 57 วินาทีพวกคุณปล่อยให้ผมต้องยืนรอ พวกคุณมีความรับผิดชอบกันบ้างไหมหรือไม่ได้เอาติดตัวมันมาด้วยแต่ไม่เป็นไรถือเป็นครั้งแรกผมจะให้โอกาสพวกคุณใหม่แต่ผมจะสุ่มเลือกเพื่อนของพวกคุณออกมา1 คน Oh และ yeah. ถ้าเพื่อนของคุณตอบคำถามผมไม่ได้พวกคุณทุกคนต้องถูกทำโทษรหัส0062 What a เง shot. ยหน้าและก้าวมาข้างหน้า I think you're a bit too interested in him. ที่ผมถามคุณไปเมื่อวานว่ารุ่นของพวกคุณมีทั้งหมดกี่คนจำได้ไหมจำได้ครับคณะวิศวกรรมศาสตร์รุ่นปี 59 มีนักศึกษาทั้งหมด 1,118 คน เฉพาะภาควิชาอุตสาหกรรม Whoa. มีจำนวนทั้งหมด 216 คนครับดี Wow, that's a แต่นั่นไม่ lot ใช่ of คำถามที่ผมจะ students. ถามผมแค่อยากเตือนความจำคุณเฉยๆทีนี้คุณลองมองไปรอบๆแล้วนับเสียงดังๆว่ารุ่นของพวกคุณมากันทั้งหมดกี่คน 1 2 3 4 5 6 7 8 160 111 Uh-oh. เพื่อนของผมมาทั้งหมด 162 คนครับดีและนี่คือคำถามที่ผมจะถามคุณผมอยากรู้ว่าใครไป It's ไหน really not smart of them. เขาหายไปไหนเงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมาดูเพื่อนของคุณที่ไม่มีคำตอบให้กับผมเพราะฉะนั้นพวกคุณทุกคนต้องถูกลงโทษ Yeah, but you can't blame him. แต่คุณลองพูดใหม่อีกทีดิ Okay. พวกเขาทั้ง 54 คนไม่ได้หายไปไหนครับมึงแหกตาดูดิว่ามันครบไหมเสือกบอกไม่หายไปได้ไงวะพวกเขาไม่ได้หายไปไหนจริงๆครับ ถึงตัวเขาไม่มาแต่เขาส่งใจมาแทนแล้ว Okay. เพื่อนของพวกคุณคงมีน้ำใจกันมากนะถ้าอย่างนั้นไอ้ใจที่ส่งมามันคงมากพอที่จะให้พวกคุณวิ่งรอบสนาม54 รอบใช่ไหมไม่ใช่ครับ พวกเขาส่งใจมาที่ผมคนเดียว แล้วทำไมเขาต้องส่งใจมาให้คุณคนเดียวด้วยไม่ทราบ ก็เพื่อที่จะใช้แทนใจของผมที่ให้พี่ไปหมดแล้วนะครับ He's got such a smart ครั mouth. บวิ่งรอบสนาม54 รอบบัดครับ ไม่ต้องหันไปมองน้องพอได้แล้ว I guess if she tells you to ผม stop. วิ่งไป7 รอบเองนะพี่ เฮ้ยไม่เป็นไร วิ่งครบเดี๋ยวก็เหนื่อยตายกันพอดี พักก่อนก็ได้ เข้ามานั่งก่อนก็ได้ That was really nice of her. วิ่งครบแล้วเหรอยังครับ แล้วคุณหยุดวิ่งทำไม ก็พี่ฟางสั่งให้ผมหยุดวิ่ง พี่ฟางก็รุ่นพี่ผม และการที่ผมเชื่อฟังรุ่นพี่มันผิดแล้วครับ ทีเมื่อกี้ทำปากดีนะ ที่แท้ก็ดีแต่ปาก กระจอก Bit harsh
I guess.คนก้มหน้าลงไป อยากรู้พวกพี่เราจะทำไงต่อ ให้ของแบบนี้มันไม่มีค่า ไม่จำเป็นต้องมี เป็นไฟยังไง ทำไมมึงต้องไหว้ด้วยวะ มึงจะเอายังไงพอได้แล้วไอ้เปรมมึงว่าวันนี้มึงทำเกินไปนะเว้ยมึงด่าน้องได้ This is a good highlight that you're going to find out how serious he is about being a hazer. ยิ่งอ่อนอ่ะมันก็ยิ่งไม่มีระเบียบ So that was episode 1 of SOTUS. I forget, it's quite an intriguing first episode. All of the actors have done so much since then, and you forget, I remember how big SOTUS blew up. I just thought it was another BL that I really enjoyed, because I happened to come across it as it started. So I was still pretty new into all of BLs. I knew what Lovesick was, you know, and other Thai movies and BL movies, but I forget just how far all of these actors have come. Also, you should probably note down how many times the name Kongpop is exclaimed. Like the exclamatories in this show from Arthit is, I'm sure he says that name at least once or twice per episode. So imagine how many times he says it throughout the show. Then Kongpop knows how to get to Arthit, so you know how to get to the one you love. The hazing thing obviously is exaggerated, which I'm glad about, because it does seem to already be going overboard to the erring on the side of bullying. Just because you're a senior doesn't mean you get to treat people the way in which the hazers are, but at the same time they also know it's their role to try and keep the first years in check, so they understand about teamwork and just making friends, really, because that's what it's about. It's about making friends, understanding that you have to respect your elders, but also how the gears work. I forget how young all the actors are. I would say Off actually probably has the best trajectory career-wise. Maybe you disagree. Tell me who you think had the best career from the show, because Singto and Krist, I mean, it blew up. It was humongous, SOTUS. But because they don't act together anymore and Chris doesn't do BLs, it's really died down compared to the other actors who've continued to do the work. And obviously BL from even then has gotten so much better in the last 4 years. And it's intriguing to see him in this, because he's actually, I think, probably one of the older actors. I think he's 29, 30 now. And there he still would have been about 25, 26, compared to the others who would have probably been 21, 22. But also, Nui as M is always intriguing to see him in this, because he's also really developed as an actor. I definitely think he's better in BLs. I just, generally as a BL character, I just think he does a better job, because it's so not him in real life. Whereas I feel like the straight roles are a bit too close to home for him, so it doesn't work as well. And also how small Krist is against Singto in this. Sometimes he looks the same height, other times he looks about 3-4 inches shorter. I personally believe he's taller than Singto now, and I think he exaggerates his height, Singto, a little bit. He says he's 177, I'd say 174. But also, Kongpop just cannot help, as you see in this first episode, but bite back. He's got a smart mouth, very intelligent, but he likes to help people too much. He thinks he's a knight in shining armour, and sometimes you just need to sit back and let other people figure things out in life, like M. He should have just left his notebook and let him do the work. If he gets told off, he gets told off. But you can't save everyone.
And that's Singto's problem. He just wants to save. And Arthit is trying to install some discipline and understanding in him, but he does it in a really aggressive manner. But you can tell, I personally believe you can tell they like each other already. Though Singto annoys Arthit, he is intriguing to him because I don't think anyone really stands up to him. And also, as a head hazer, I don't think his personality matches. You can tell that when he's trying not to be aggressive, that he's quite sweet. Because he's wondering where... Also, he is right, by the way, that a lot of students not turning up kind of defeats the purpose of a hazer, and it kind of is disrespectful to the first years. But then I've seen the show, so I know how it goes. So I think I'm being a bit soft on Arthit. I think in this episode, not a great character. He's actually that character that you're really annoyed with at first, and it has to take time for you to grow to love them. And you see the nuances in the character. There's so much in this show with these characters. These actors are amazing. Right now, it's just very establishing who people are and letting you understand that Kongpop will answer back and will defend people. And now they've cemented themselves into each other's lives. And even Arthit's friends can tell there's something about Kongpop that gets to him when no one else does. And we'll find out why. The episodes get better. This was just a nice little playback. So thank you for watching, and I will be back soon with episode 2 of SOTUS Rewatch.